สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและนี่คือพลิกหลังกล่องอวอร์ดประจำปี 2025 วันนี้ก็คือกดดันมากเลยนะครับเพราะว่ากรรมการที่ช่วยเราตัดสินเนี่ยอยู่กันเต็มห้องเลยเดี๋ยวขอแพนกล้องไปแล้วก็แนะนำทุกคนนะครับคนแรกนะครับกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราคุณผสมเป๊ะทุกหยดนะครับตำแหน่ง Product Innovation Specialist ผู้ทดสอบสูตรทุกอย่างก่อนใครในออฟฟิศอีก2ท่านนะครับศาสตราจารย์ดรคันเข้มข้นเดินตลาดสารสกัดมาครึ่งโลกนะครับตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุดิบและชีวโมเลกุลจากธรรมชาติระดับนานาชาติและศาสตราจารย์ดรลองทุกสูตรตำแหน่งที่ปรึกษาด้านส่วนผสมเครื่องสำอางและความปลอดภัยของผิวปีนี้ได้บอกเลยว่าพวกเราได้รับเกียรติมาจากคนเก่งๆของวงการมากมายเลยจริงๆล้อเล่นนะครับเป็นอีก1 ปีที่อิงได้ลองสกินแคร์เยอะมากคือบางทีก็อยากจะมีสัก100หน้า100แขน100ขานะครับเพื่อที่จะได้ลองทุกอย่างให้หมดบางตัวที่อยู่ในลิสต์ผู้ชนะเลิศปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวที่ดังหรือว่าตัวที่อยู่ในกระแสที่สุดนะแต่เป็นสกินแคร์ที่อิงได้ลองใช้เยอะที่สุดนะครับชอบที่สุดใช้ซ้ำเยอะที่สุดนะครับพูดง่ายๆคืออินที่สุดในปีนี้นั่นแหละซึ่งลิสต์ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นลิสต์ที่อิงและทีมก็มีการหารือกันถกกันวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็ตั้งคำถามกันหลายรอบโดยพวกเราจะให้คะแนนจากทั้งมุมมองส่วนผสมโครงสร้างสูตรแล้วก็ผลลัพธ์จากการใช้จริงด้วยซึ่งรางวัลเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบ่งตามหมวดล้างบำรุงแล้วก็ปกป้องรวมถึงหมวดปัญหาผิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิวจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยด้วยนะครับแน่นอนว่าในทุกหมวดเนี่ยก็จะมีผู้ชนะหลากหลายราคาตั้งแต่เข้าถึงง่ายไปจนถึงระดับพรีเมียมเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจะได้เลือกให้เหมาะตามผิวแล้วก็ตามงบของตัวเองด้วยและเช่นเคยนะครับเพื่อความเป็นกลางเนี่ยเราจะไม่ได้รวมสกินแคร์จากแบรนด์อิงกุเข้าไปในลิสต์นะครับแต่ก็อาจจะมีเมนชั่นบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดาเพราะบางหมวดเนี่ยอิงอาจจะไม่ได้ลองใช้เยอะมากมายนะคือใช้แต่อิงกุจริงๆอ่ะอันนี้พูดแบบตามความเป็นจริงนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดู Best of the Year 2025 กันเลยรางวัลหมวดแรกในค่ำคืนนี้นะครับคือรางวัลนักล้างหมดจดโดยไม่ทำลายเกราะป้องกันผิวประจำปี 2025 ใครที่โดนล้อว่าผิวดื้อสบู่ล้างเท่าไหร่ก็ยังมอมหมวดนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับตัวแรกก็คือ Make Prem Save Me Amino Refresh Cleansing Balm เป็นแบรนด์ที่ส่วนตัวเนี่ยอิงไม่เคยใช้มาก่อนหน้าปีนี้เลยนะครับแต่เดือนก่อนเนี่ยไปเดินงานเคมีเครื่องสำอางที่เกาหลีมานะครับแล้วก็มีเซลล์คนหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำให้ไปซื้อมาลองก่อนกลับเนี่ยอิงก็เลยไปลองแวะอลิฟยังแล้วก็ไปซื้อมานะครับก่อนอื่นเลยคือชอบมากเพราะว่ามันเป็น cleansing balm ที่อยู่ในหลอดคือมันใช้ง่ายมากปกติ cleansing balm เนี่ยเขาจะมาเป็นกระปุกที่ต้องมีที่ตักใช่ไหมคือส่วนตัวเนี่ยอิงจะไม่ค่อยชอบ cleansing balm ที่ต้องใช้ช้อนตักสักเท่าไหร่เวลามันโดนน้ำแล้วก็ต้องกลับเข้าไปตักใหม่เนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยไฮจีนเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้มาในแบบหลอดนะครับซึ่งก็เหมือนกับตัวอิงกุไมเซล่าเลยนะครับตรงหัวเปิดเขาเป็นลายดอกไม้นะครับเวลาบีบออกมาแล้วมันน่ารักมากๆเลยแล้วก็เป็นหัวที่ใหญ่ก็คือบีบออกมาทีนึงอ่ะได้ปริมาณที่จุใจแล้วก็พอเหมาะสำหรับการล้างหน้ามากตัวนี้อิงรู้สึกว่าล้างพวกเครื่องสำอางที่กันน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วหรือว่ามาสคาร่าได้หมดอยู่นะแล้วก็เวลาล้างเนี่ยมันไม่ได้ทิ้งคราบมันๆแบบเคลือบผิวเอาไว้ด้วยส่วนผสมหลักของเขานะครับจะมี ethyl hexyl palmitate เป็น emollient ตัวหนึ่งที่ช่วยล้างเครื่องสำอางได้นะครับโดยที่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยมีความแห้งตึงมี cetyl ethyl hexanoate ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น emollient ที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นมันจะให้ feeling เหมือนเนื้อกำมะหยี่นะครับที่เป็นซิลค์เวลาเกลี่ยลงบนผิวเนี่ยมันจะเกลี่ยได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็สบายผิวมากแล้วก็ sorbet 30นะครับตัวนี้มันจะทำให้พวกออยล์ต่างๆเนี่ยมันถูกล้างออกไปกับน้ำได้แบบหมดจดไม่ทิ้งคราบน้ำมันหรือว่าความเหนียวไว้บนผิวที่สำคัญคือไม่มีน้ำหอมแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยอิงไม่ได้มีอาการแสบตาด้วยเวิร์กมากกับคนที่แต่งหน้านะครับผู้ชนะตัวต่อไปนะครับก็คือตัว B Plain Mung Bean pH Balance Cleansing Foam เอาจริงๆเลยเนี่ย cleanser นะเป็นหมวดที่หาความแตกต่างหาความพิเศษนะครับความแบบว่าว้าวได้ยากมากๆเลยโดยเฉพาะในปี 2025 ที่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันหมด pH 5.5 ทำความสะอาดได้ดีไม่รบกวนเกราะป้องกันผิวแต่ตัวนี้เนี่ยอิงโดนเว็บควาเฮป้ายยามานะครับไม่แน่ใจว่า pronounce ถูกไหมเขาเป็นเว็บ ranking หรือว่า review skin care ที่ดังที่สุดในเกาหลีคนเนี้ยเข้ามารีวิวสินค้ากันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์เนี่ยเขาการันตีด้วยว่าไม่มี I.O. เพราะว่าเขาใช้ AI จับรีวิวปลอมจากแบรนด์ด้วยค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะซึ่ง cleanser ตัวนี้เนี่ยเขาติดท็อป 1 มา 4 ปีซ้อนแล้วก็ยังเป็นตัวที่ยอดขายอันดับ 1 ของ Olive Young ออนไลน์ในปีนี้ด้วยนะครับคือพอซื้อมาลองแล้วก็รู้สึกว่ามันแตกต่างแล้วก็มันให้อะไรใหม่ๆกับวงการล้างหน้าเหมือนกันนะใช้ดีมากนะครับเขาใช้สารทำความสะอาดจากถั่วเขียวทางแบรนด์เขาบอกว่าราชวงศ์เกาหลีเนี่ยเขาเอาตัวเนี้ยมาผสมน้ำแล้วก็ใช้ทำความสะอาดผิวมาหลายร้อยปีแล้วในเนื้อเนี่ยจะเห็นตัวสารสกัดตัวเนี้ยได้เลยซึ่งอิงชอบมากเลยนะครับรู้สึกว่าเขาใส่มาจริงไม่จกตาสารทำความสะอาดเนี่ยก็อ่อนโยนมากๆเลยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือเขาจะเป็นกลีเซอรินเบสคือกลีเซอรินเนี่ยเป็นส่วนผสมอันดับ 1เลยนะครับเพราะฉะนั้นใส่มาเยอะมากแน่นอนว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นhumectantนะครับเวลาที่ใส่มาใน cleanser เนี่ยเขาก็จะเพิ่มความอ่อนโยนเข้าไปอีกเวลาล้างเราเนี่ยผิวก็จะไม่
ห้งตึงนะครับส่วนสารทำความสะอาดหรือว่า surfactant เขาก็ใช้ตัวอ่อนโยนเช่นกันนะครับเขาจะใช้โซเดียม cocoyl glycinate แล้วก็โซเดียม lauryl glutamate แต่ที่ว้าวสุดของตัวนี้นะคือเขาทำ clinical trial หรือว่างานวิจัยบนผิวมนุษย์จริงอะเยอะมากนะครับมี5อันส่วนตัวไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์ในหมวด cleanser ลงทุนทำวิจัยเยอะขนาดนี้โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถที่จะขายแพงหรือว่าเรียกราคาสูงได้คือถ้าดูจากลิสต์การวิจัยทั้งหมดนะอิงว่าเขาเสียไปเป็นล้านเลยมี clinical trial เรื่องการทำความสะอาดความมันนะครับแล้วก็เครื่องสำอางแล้วก็กันแดดมีวิจัยการระคายเคืองนะครับเพื่อโชว์ให้ผิวเนี่ยไม่ระคายเคืองหลังล้างมีวิจัยเรื่องการปลอบประโลมผิวหลังล้างการทำความสะอาดฝุ่น PM 2.5 อุ๊ยอันนี้อิงกุก็ทำนะครับกับตัว hydrating gentle cleanser อันนี้แพงนะวิจัยเนี้ยหมายถึงเขาทำหรือเราทำหมายถึงของเราอะแพง แต่ของเขาก็แพงเหมือนกัน มี irritation patch test ด้วยนะครับทดสอบการระคายเคืองซึ่งอันนี้เนี่ยอิงกุก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็มีวิจัยเรื่องการลดสิวด้วยคือรวมทั้งหมดผู้เข้าร่วมประมาณ100คนเลยไปกันต่อที่หมวดต่อไปของค่ำคืนนี้นะครับรางวัลยอดนักปลอบประโลมผิวแห่งปี 2025 หมวดนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่ผิวปฏิเสธครีมนะครับเราขอให้ Estura A2 Barrier 365 Cream Estura เนี่ยปีนี้เขาค่อนข้างมาแรงเลยนะที่เกาหลีเนี่ยเขาจะชอบเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนกับ CeraVe ของบ้านเขามันเหมือนกับ CeraVe มาเจอเกาหลีนะครับก็เลยกลายเป็นมีความ innovate อยู่ในความเรียบง่ายอย่างเซรามายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้เซรามายทั่วไปนะครับเขาจะใช้ตัว hydroxypropyl bispalmitamide MEA หรือว่าเซรามาย PC104 เป็นโมเลกุลที่มีโครงสร้างคล้ายกับเซรามายนะครับมีวิจัยจากบริษัทขายสารที่ชี้ว่าเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีเทียบเท่ากันเลยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการ encap สารด้วยนะครับถ้าเกิดดูที่เนื้อเนี่ยจะเห็นแบบเป็นบีดเม็ดเล็กๆๆตัวพวกนี้แหละครับคือตัวเซรามาย PC104 เวลาที่เราเกลี่ยลงบนผิวเนี่ยเขาก็จะแตกตัวออกแล้วก็ซึมเข้าผิวเพื่อเสริมเกราะป้องกันผิวได้ Estura เนี่ยจริงๆเขาเป็นบริษัทที่เก่าแก่เหมือนกันนะครับเริ่มต้นมาในปี 1982 โดยบริษัทชื่อว่า Pacific Pharmaceutical เป็นบริษัทที่รีเสิร์ชเกี่ยวกับผิวหนังแล้วก็ทำพวกยาในวงการฟาร์มาประมาณช่วง 2000-2010 เนี่ยเขาถึงเริ่มมาทำสกินแคร์แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำขายตามร้านทั่วไปด้วยนะเขาจะทำให้แค่เฉพาะคนไข้ในโรงพยาบาลเท่านั้นเมื่อต้นปีหรือว่าสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ชวนอิงไปขึ้นเวทีเปิดตัวแบรนด์นี้ในประเทศไทยนะครับพร้อมกับคุณหมอผิวหนังคนเกาหลีก็เลยเป็นโอกาสที่ได้หยิบมาลองใช้ดูนะครับแล้วก็ปีนี้ก็หยิบมาใช้เรื่อยๆเพิ่งกลับมาจากทริปต่างประเทศพอดีนะครับซึ่งแขนขาคือแตกมากเลยลองเอาตัวนี้โบกลงไปดูแล้วรู้สึกว่ามันช่วยทำให้ผิวเนี่ยกลับมาชุ่มชื้นได้เร็วมากผู้ชนะตัวต่อไปเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นแบรนด์ใหม่จากอเมริกาชื่อว่า Prequel กับตัว Redness Reform Soothing Serum คือตัวนี้มันเป็นเซรั่มนะครับแต่อย่างที่ทุกคนน่าจะพอทราบดีนะครับอะไรก็ตามที่เป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยอิงเรียกเหมือนกันหมดนั่นแหละว่าเป็น moisturizer ตัวนี้อิงจะใช้ในช่วงตอนหน้าร้อนที่ผ่านมาตอนที่แบบผิวมันมากๆอากาศร้อนชื้นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยคือตัวนี้อิงซื้อเมื่อต้นปีนี้ตอนไปอเมริกานะครับซึ่งเพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้เองว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นแบรนด์ของคุณหมอดร. Samantha Ellis ยูทูบเบอร์ที่อิงเคยพูดถึงอยู่บ่อยๆบนช่องนี้นะครับที่เขาออกมาให้ความรู้เรื่องผิวหนังคือดีใจมากตอนที่รู้ว่านี่เป็นแบรนด์เขานะครับเพราะว่ายิ่งทำให้เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ขึ้นไปอีกเขาเป็นแบรนด์ที่โฟกัสกับการเอาศาสตร์ของแพทย์ผิวหนังกับศาสตร์ของส่วนผสมมาผสานกันได้ดีบนเว็บไซต์เนี่ยจะมีทั้งโปรไฟล์ของเขาที่เป็นคุณหมอรวมกับ cosmetic chemist นะครับหรือว่านักเคมีอีกหลายท่านเลยที่อยู่เบื้องหลังสูตรแต่ละสูตรของเขาคืออีกชอบตรงที่ว่าเขาให้กระบอกเสียงกับนักเคมีด้วยหลายๆคนอาจจะมีภาพจำว่าวงการสกินแคร์เนี่ยต้องเป็นคุณหมอที่ให้ความรู้อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยนักเคมีแล้วก็นักคิดสูตรเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญมากๆเลยเหมือนกันในวงการสกินแคร์เรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยละกันของความสำเร็จของแบรนด์นะครับอย่างส่วนผสมในนี้นะรู้เลยว่าเป็นหมอกับเป็นนักเคมีมาช่วยกันคิดส่วนผสมหลักของเขาคือสารสกัดจากออร์เนกาตัวนี้จะเป็นยาลดบวมนะครับลดอาการอักเสบคือฝรั่งเขาจะใช้ตัวนี้คล้ายๆกับยา counter pain ที่บ้านเราใช้กันนักเคมีนักคิดสูตรส่วนใหญ่จะไม่ได้นึกถึงส่วนผสมตัวนี้แต่หมอผิวหนังจะนึกถึงนะครับก็เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นในสกินแคร์เหมือนกันแล้วเขาก็มีส่วนผสมลดอาการอักเสบอีกเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Bisabolol Aloe Vera นะครับรากชะเอมเทศแล้วก็สารสกัดจากข้าวโอ๊ตซึ่งอิงพูดอยู่ประจำเลยนะครับว่าเป็นสารสกัดที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากมีตัวเพิ่มความชุ่มชื้นที่จึ้งๆอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Beta Glucan กับ Panthenol โดยรวมเป็นเซรั่มที่ราคาอาจจะแรงนิดนึงหายากนิดนึงนะแต่ปีนี้ใช้หมดมา3ขวดแล้วนะครับจะบอกว่าจริงๆหิ้วสินค้าของเขามาอีกเยอะมากจากอเมริกานะครับต่อคิวอยู่นะครับว่าจะได้ลองใช้เมื่อไหร่แต่ว่าอยากลองมากใครอยากให้อิงรีวิวแบรนด์นี้เพิ่มเนี่ยพิมพ์มาด้านล่างเลยนะครับว่ารีวิว Prequel ด้วยผู้ชนะต่อไปในหมวดนี้นะครับก็คือตัว Keen Aqua Barrier Hydrating and Soothing Gel Cream หมอปอร์เช่แอบปล่อยมาแบบเงียบๆนะครับช่วงปลายปีนี้เองแหมลอนช์เจลครีมมาช่วงหน้าหนาวคือกล้ามากนะครับแต่หลายคนน่าจะได้เลิกใช้ตอนช่วงสงกรานต์เองว่าเป็น Moisturizer Gel Cream ที่เนื้อบางเบามากๆเลยนะครับแล้วก็มีส่วนผสมหลายตัวเลยที่ส่วนตัวเองชอบมากๆแล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตัว Ceramide Complex นะครับช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวมี Natural Moisturizing Factor Complex กับ Hyaluronic Acid ช่วยดึงน้ำเข้าผิว Panthenol ใบบัวบก
แล้วก็ยังมีชาเขียวด้วยนะครับที่ช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบแล้วก็อาการระคายเคืองมีไนซินามายด์มา 5% ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสด้วยก็เป็นส่วนผสมดีๆหลายๆตัวเลยนะครับที่พวกเราก็เคยเห็นมาบ้างแล้วในงานคีนตัวอื่นๆใครเป็นสาวกแบรนด์นี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ห้ามพลาดนะครับกลับมาที่สัญชาติเกาหลีอีกแล้วนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ส่วนตัวก็เพิ่งได้ลองเหมือนกันในปีนี้จริงๆเขาส่งมาให้พวกเราก็นานเป็นปีแล้วอะและแบรนด์นั้นก็คือ Nambusin นะครับกับตัว Number One Pantothenic Active Soothing Cream ตัวนี้หลายๆคนอาจจะจำได้จากวิดีโอชำแหละมอยเจอร์ผิวมันประจำปีเป็นตัวที่เราวัดค่าความชุ่มชื้นแล้วมันเพิ่มมาเยอะมากแล้วก็มีเนื้อที่แบบมันพิเศษมันแปลกใหม่มากๆเลยอะเป็นเนื้อที่ฟินิชเนี่ยมันจะออกเป็นเหมือนพาวเดอร์มีความลื่นมีความเฟรชแล้วก็ไม่มันไม่เคลือบผิวอิงว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวมันนะครับที่อยากจะได้มอยส์เจอไรเซอร์เพิ่มความชุ่มชื้นดีๆส่วนผสมเขาเนี่ยจะมีทั้งไนซินามายด์แล้วก็ซิงค์ PCA นะครับที่สามารถช่วยคุมความมันได้ตัวนี้เราเคยลองใช้ดูนะครับแล้วก็ใช้เครื่องซีโบมิเตอร์วัดความมันหรือว่าค่าซีบัมของผิวระหว่างวันเพราะว่าตัวนี้มันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีโดยที่ไม่เพิ่มความมันนะครับใครอยากดูรีวิวเต็มๆของตัวนี้สามารถกดได้ในวิดีโอนี้เลยนะครับรางวัลหมวดต่อไปนะครับก็คือยอดนักสู้แดดปี 2025 ใครเจอปัญหาหน้าบ้วนกันแดดหนักเหนียวอึดอัดแบบผิวหายใจไม่ออกนะครับหมวดนี้สำหรับคุณแบรนด์แรกนะครับก็คือ Dr. Pong H2O Hydrating UV Milk Sunscreen SPF 50 PA 4เป็นกันแดดที่ออกช่วงสิ้นปีนะครับคือส่วนกระแสมากปีนี้อิงสังเกตว่าแบรนด์ไทยไม่ค่อยมีออกกันแดดเลยนะน่าจะซุ่มคิดสูตรกันอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้ออกมาก่อนเพื่อนเลยตัวนี้เป็น Hybrid Sunscreen นะครับก็คือจะมีทั้งฟิลเตอร์ที่เป็น Mineral กับ Chemical มีตัว Chemical รุ่นเก่าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Octocrylene Homosalate หรือว่า Avobenzone แล้วก็ Octisalate ด้วยรุ่นใหม่3ตัวนะครับตัว Ensulazole Tenasorb M แล้วก็ Tenasorb S แล้วก็มี Filter Mineral ตัว Titanium Dioxide คือฟิลเตอร์พวกนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับแต่ว่าอิงเชื่อว่าเขาทำมาเพื่อมันจะได้เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ราคาจับต้องได้ที่สำคัญก็คือเนื้อดีมากเลยนะครับก็คือเป็นเนื้อนมซึมเร็วเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ได้ทิ้งความขาววอกไว้นะครับคือมันไม่ได้แมตต์นะแต่มันไม่ได้ทิ้งความมันหนึบผิวไว้เขาใส่ซิลิก้านะครับที่ทำให้มันเนี่ยมีความแบบ powder finish นิดนึงคนที่มีผิวมันเนี่ยน่าจะชอบและที่สำคัญก็คือเขาทดสอบทั้ง in vitro แล้วก็ in vivo เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผู้ชนะตัวต่อไปที่ราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือตัว Round Lab Camellia Deep Collagen Firming Sun Serum SPF 50 PA 4 Round Lab เนี่ยจริงๆมีกันแดดที่ดังมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้เขาออกสูตรใหม่มาตัวนี้อิงยังไม่เห็นใครพูดถึงนะแต่ว่าอิงชอบมากเลยผลิตโดย Cosmax นะครับครั้งนี้เป็นคู่แข่งของโคมาคือโรงงานที่เขาผลิตให้กันแดดท็อปของเกาหลีหมดเลยใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับคือ Cosmax กับโคมาเนี่ยเขาเป็นโรงงานท็อป 2 ท็อป 3 ของเกาหลีที่เขาจะแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลาปีนี้ Cosmax เขาจะไม่ทนอีกต่อไปนะครับเขาจะกลับมาทวงบัลลังก์คือจริงๆดีใจที่เห็นบริษัทอื่นๆขึ้นมาทำกันแดดหัวแถวของเกาหลีบ้างเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโคมาทำสูตรเดียวกันสำหรับทุกแบรนด์เหมือนกันเป๊ะเลยต่างกันแค่ส่วนผสม active ingredient นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองตัวนี้นะคะเป็นกันแดด chemical ล้วนเลยก็คือเขาใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่หมดเลยนะครับมี Uvinol T150 Uvinol A+ นะครับ Tenasorb S Parcel SLX นะครับแล้วก็มี Mexoryl SX ด้วยเป็นฟิลเตอร์กันแดดที่เคย exclusive กับเครือ L'Oreal เพราะว่าเขาเป็นคนเทรดมาร์กจะเจอในพวกกันแดด La Roche-Posay กับ L'Oreal นะครับล่าสุดเนี่ยเขาก็เปิดขายให้กับ OEM ทั่วไปแล้วส่วนผสม active ingredient ในนี้เขาจะไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะครับมีแค่ niacinamide quercetin นะครับที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ hyaluronic acid ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแต่จุดเด่นที่แท้จริงของเขาก็คือเนื้อสัมผัสคือมันเหมือนเป็นน้ำคือมันยิ่งกว่ามอยเจอร์อีกอันนี้มันเหมือนกับเซรั่มเจลเลยอะเนื้อมันเกลี่ยง่ายมากทุกคนแต่มันจะไม่ได้ซึมหายไปเลยนะมันจะทิ้งความมันเอาไว้บนผิวเหมือนกันนะครับใครที่ชอบความดูวี่แบบลุคเกาหลีหรือว่าใครที่มีผิวแห้งเนี่ยตัวนี้คือตอบโจทย์มากเป็นฟินิชที่เกาหลีมากเขาทำสตัดดี้มาด้วยนะครับเขาพบว่าสามารถช่วยลดอุณหภูมิผิวได้ 4.4 องศาแล้วก็ลดความแห้งกร้านของผิวได้ 51.63% ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า breath of fresh air นะครับเป็นสูตรกันแดดใหม่ๆจากประเทศเกาหลีผู้ชนะต่อไปก็คือ P20 Sensitive Face SPF 50 PA 4เมื่อช่วงซัมเมอร์ไปอังกฤษมานะครับแล้วก็ลงใน IG Story ถามทุกคนว่ามีสกินแคร์อะไรที่ต้องหิ้วกลับบ้านบ้างไหมคุณเลียอยู่นะครับเขาก็ทัก DM มาบอกว่าให้ลองตัว P20 ตัวนี้เขาก็เพิ่งกลับจากทริปทะเลมาเหมือนกันแล้วเขาทาตัวนี้ไปนะครับพบว่าผิวไม่ไหม้แดดเลยก่อนหน้านี้คือไม่เคยรู้จักแบรนด์ P20 มาก่อนเลยคนยุโรปที่อยู่ประเทศหนาวขนาดนั้นจะรู้อะไรเกี่ยวกับการทำกันแดดหรอจะมารู้ดีกว่าคนไทยได้ยังไงแต่มาตรฐานเขาดีมากส่วนผสมเขาจึ้งสุดๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากลองใช้ดูก็คือ
เวิร์กจริงตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดเคมีล้วนนะครับคือเขาจะใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่4ตัว Uvinol A+ Uvinol T150 นะครับแล้วก็ Tenasorb S กับ Tenasorb A2B ประสิทธิภาพการกันแสงดีมากนะครับแล้วก็ทดสอบ in vivo เรียบร้อยคือสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับตัวนี้คืออะไรรู้ไหมเขาได้มาตรฐาน Eco Pass Approved นะครับโลโก้ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นตัวปะการังตอนแรกเนี่ยอิงนึกว่าเขาสื่อสารอารมณ์ว่าเขาไม่ได้ใช้สารฟิลเตอร์ที่ทำลายปะการังซึ่งชาวช่องทุกคนรู้นะครับว่าอิงรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการเคลมแบบนั้นหลายๆแบรนด์แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะแอนตี้ฟิลเตอร์กันแดดเคมีเพราะว่าคิดว่ามันทำลายปะการังแต่งานวิจัยที่ชี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาทำในห้องแลบซึ่งเป็นการเทเคมีฟิลเตอร์กันแดดพวกนี้ลงไปในแทงปะการังที่ในปริมาณเยอะมากๆไม่ใช่ปริมาณที่เราเจอในชีวิตจริงนะครับสาเหตุที่แท้จริงของปะการังฟอกขาวก็คือโลกร้อนนะครับไม่ใช่ฟิลเตอร์กันแดดแต่กลับมาที่แบรนด์นี้ตัว Eco Sun Pass เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแค่ปะการังทุกคนเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า acute aquatic toxicity ด้วยการที่สารกันแดดเนี่ยมันสามารถเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาปูหอยทุกอย่างและจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าฟิลเตอร์ประเภทมินเนอรัลนี่แหละเป็นตัวที่เป็นพิษอย่างสูงเลยต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลยิ่งกว่าฟิลเตอร์เคมีเยอะของ EU เนี่ยเขาจะมีรีพอร์ตออกมานะครับจะเป็นรูปปลาที่แบบนอนตายเลยอะในสเปคเคมีของตัวซิงค์ออกไซด์เคมีตัวที่แบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยเอามาฟอกเขียวเพราะฉะนั้นถ้าผู้บริโภคจะตั้งคำถามเกี่ยวกับปะการังเนี่ยก็ช่วยตั้งคำถามเกี่ยวกับน้องปลาปูหอยทุกอย่างด้วยน้องแอเรียลนะครับอย่าลืมเขาตัวนี้ก็ใช้ในทริปเหมือนกันนะครับใช้คู่กับอิงกุ คือจะชนะคนเดียวไม่ได้ ตัวนี้มันกันน้ำด้วยไงก็เพิ่งกลับมาจากทริปดำน้ำก็เลยทาตัวนี้สลับกับอิงกุแล้วก็กลับมาเนี่ยไม่ไหม้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบรนด์ไหน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคน เอาล่ะครับใครฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยให้พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยว่าที่สุดแห่งปีกับพลิกหลังกล่องทิ้งไว้ได้ด้านล่างก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอิงจะมาบอกกติกาเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรม Giveaway ของเราปีนี้เราแจกหนักแจกใหญ่เหมือนเดิมนะครับมูลค่ามากกว่า 500,000 บาทนะครับ เปล่าคะคุณอิง ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองไปนับดูนะ มาถึงหมวดที่เริ่มเกี่ยวกับปัญหาผิวเฉพาะเจาะจงกันบ้างนะครับรางวัลหมวดแรกนะครับก็คือรางวัลเพื่อนคู่ใจผิวเป็นสิวใครที่มีปัญหาสิวอย่าพึ่งนอยนะครับมาดูผู้ชนะในหมวดนี้กันก่อนผู้ชนะคนแรกนะครับก็คือ The Ordinary Sulfur 10% Powder to Cream Concentrate Acne Spot Treatment ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยสิวที่ innovative มากๆเลยนะครับคือตรงตามคอนเซปต์ของ The Ordinary เลย Sulfur เนี่ยเป็นส่วนผสมไม่กี่ตัวบนโลกนี้นะครับที่มีงานวิจัยสนับสนุนว่าสามารถช่วยเรื่อง fungal acne หรือว่าสิวเชื้อรานะครับภาษาทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่า Malassezia folliculitis มันเกิดจากยีสต์ที่มากจนเกินไปนะครับซึ่งแตกต่างจากสิวที่อันนั้นเนี่ยเกิดจากแบคทีเรียที่เสียสมดุลยีสต์กับแบคทีเรียคนละคอนเซปต์กันเนอะแต่หน้าตาของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคล้ายกันมากเลยหลายๆครั้งเนี่ยบางคนแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะครับทำให้เริ่มรักษาผิดวิธีให้ส่วนผสมผิดตัวจนสิวเนี่ยไม่หายสักทีนะครับสิวผดเชื้อราหรือว่า fungal acne เนี่ยเขาจะแตกต่างจากสิวปกติตรงที่ว่ามันจะขึ้นเป็นตุ่มเล็กๆขนาดเท่าๆกันนะครับโดยบริเวณเดียวกันด้วยเป็นเหมือนเป็นผื่นนะครับและสิวยีสต์เนี่ยมักจะมาพร้อมอาการคันด้วยโดยเฉพาะเวลาที่เราเหงื่อออกหรือว่าอยู่ในอากาศที่ร้อนชื้นส่วนสิวปกติทั่วไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีหลากหลายรูปแบบสิวอุดตันสิวหัวดำสิวหัวช้างสิวซิสปกติเนี่ยมันจะไม่ได้กระจายเป็นแพรนะครับแล้วก็จะมีขนาดที่เล็กใหญ่แตกต่างกันแล้วก็มักไม่ได้คันเหมือนกับสิวเชื้อราซึ่งสิวปกติเนี่ยมันก็จะสามารถรักษาได้ด้วยยาที่ไปจับกับตัวแบคทีเรียในขณะที่ถ้าเกิดเป็นสิวเชื้อราเนี่ยจะต้องหาส่วนผสมอย่างเช่นซัลเฟอร์แบบนี้นะครับมาช่วยตัวนี้ก็เลยเป็นสินค้าที่น่าสนใจสำหรับอิงนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวในบ้านเราที่อิงรู้สึกว่ามันสามารถที่จะช่วยสิวเชื้อราได้โดยที่ไม่ต้องเข้าคลินิกหรือว่าหาหมอหรือใช้อะไรที่แบบเป็นยาแรงๆนะครับปัญหาอย่างเดียวก็คือตัวนี้มันใช้ยากมากทุกคนส่วนตัวไม่ค่อยชอบแอปพลิเคเตอร์แบบผงแบบนี้คือทุกครั้งที่ใช้มันแอบเลอะเทอะนิดนึงแล้วก็เวลาจะเอาขึ้นมาแปะบนหน้านะมันจะปลิวออกยิ่งถ้าใครทำสกินแคร์รูทีนแบบเปิดพัดลมนะหรือว่าอยู่ใต้แอร์น้องก็จะปลิวนะครับบางทีเนี่ยเข้าปากสำลักแบบไอก็มีนะครับไม่แล้วซัลเฟอร์มันจะเป็นกลิ่นไข่เน่าไงก็เหมือนกับแบบคิดไข่เน่า ผู้ชนะตัวต่อไปนะครับก็คือ Tower 28 SOS Rescue Spray ตัวนี้จริงๆเขาไม่ใช่ตัวที่รักษาสิวแบบโดยตรงนะแต่ว่ามันเป็นส่วนผสมที่แปลกใหม่ที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับคือเขาใช้ตัว Hypochlorous Acid จริงๆแล้วขอกระซิบว่า Hypochlorous Acid เนี่ยมันคือ bleach นะครับหรือว่าสารฟอกขาวเป็นชื่อที่เอามาตั้งในพวกชื่อสารผงซักฟอกนะครับคือถ้าเป็นนักเคมีที่ไม่ได้มาเป็นนักเคมีสกินแคร์เนี่ยได้ยินชื่อเนี่ยจะตกใจนะครับว่าเฮ้ยคนเอามาฉีดได้จริงๆหรอแต่ว่าในรูปแบบสกินแคร์เนี่ย
เนี่ยเขาใช้ในปริมาณน้อยมากนะครับอย่างในตัวเนี้ยเขาใส่มาให้ 0.015% นะครับคือน้อยมากแล้วก็ไม่ได้เกิดอันตรายต่อผิว Hypochlorous acid เนี่ยเขาก็เป็นส่วนผสมที่สามารถช่วยฆ่าเชื้อได้ดีนะครับใช้ในทางการแพทย์เวลาที่คนมีแผลมาเนี่ยต้องฉีดเพื่อฆ่าเชื้อหรือว่าบางคนก็ใช้ฉีดเพื่อลดอาการอักเสบของแผลเหมือนกันเขาอ่อนโยนถึงขั้นที่ได้รับการรับรองจาก National Eczema Association เลยนะครับเป็นองค์กรที่เขาจะคอยดูนะครับว่าสกินแคร์ตัวไหนเนี่ยคนที่มีผิวหนังอักเสบสามารถใช้ได้หรือไม่ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับเวลาที่เราไปออกกำลังกายหรือว่าเวลาที่เราอยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้มีเวลาจะล้างหน้าก็ฉีดตัวนี้ลงไปเพื่อช่วยคุมสิวก่อนเลยแต่จริงๆตัวนี้หาในไทยยากนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่อง Hypochlorous acid เนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องสำอางในประเทศไทยด้วยอย่างของอิงกูเนี่ยเราก็เลย เหมือนดูโฆษณาปะ ของอิงกูเนี่ยเราก็เลยใช้เป็นอีกส่วนผสมหนึ่งนะครับชื่อว่า AC-Net เป็นตัวที่สามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเป็นหัวสเปรย์ฉีดละอองแบบนี้เลยนะครับสดชื่นมากๆเลยมีเปลือกมังคุดด้วยนะครับสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ตัวนี้เนี่ยหาในไทยได้ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไปให้ด้านล่างเลยมี YouTube Premium ก็ไม่ช่วยนะครับตอนนี้ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่แพงมากแต่ว่าเวิร์กจริงคือจะบอกว่ากลับจากอเมริกาครั้งนี้หมดไปเป็นหมื่นนะครับกับสิ่งนี้แผ่นแปะสิวเจ้าดั้งเดิมเจ้า OG เจ้าแรกของโลกนะครับตัว Hero Cosmetics Mighty Patch ตัวเนี้ยอิงเคยได้คุยกับเจ้าของโรงงานที่ผลิตของเขานะมันเป็นโรงงานเกาหลีหลายปีมากๆแล้วแหละตอนนั้นนะคือเป็นนวัตกรรมใหม่มากที่ยังไม่มีแบรนด์นี้เลยตอนนั้นนะคือเราก็สนใจอยากจะทำขายเหมือนกันแต่ว่า MOQ หรือว่าจำนวนมินิมัมที่เราต้องสั่งในการผลิตเนี่ยมันสูงมากหลักล้านชิ้นเลยอะก็เลยพักโปรเจกต์นั้นไปก่อนนะครับคือบางทีเนี่ยเราเป็นลูกค้าบ้างก็ได้นะเราไม่ต้องเป็นผู้ผลิตทุกอย่างก็ได้นะครับแต่หลังจากหลายปีผ่านไปเนี่ยมันก็มีหลายโรงงานมากๆเลยที่หันมาผลิตสิ่งนี้หลายแบรนด์ก็ทำออกมาแข่งกับแบรนด์ฮีโร่เรียบร้อยนะครับซึ่งอิงก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้แผ่นแปะสิวมากๆเลยเหมือนกันนะครับคือใช้เกือบทุกคืนเลยถ้าเกิดมีสิวเพราะว่ามันช่วยได้หลายอย่างมากอย่างแรกเลยใครที่มือซนนะครับโดยเฉพาะใครที่มือซนระหว่างนอนโดยที่ไม่รู้ตัวเวลาเราฝันว่าเรากดสิวอยู่เนี่ยจริงๆเราอาจจะไม่ได้ฝันก็ได้นะครับเราอาจจะกำลังกดอยู่จริงๆก็ได้มันก็สามารถช่วยป้องกันแผลระหว่างที่เรานอนอย่างที่2นะครับใครที่เหมือนอิงคือชอบมองตัวเองในกระจกแบบใกล้ๆแล้วก็นอยตัวนี้มันก็ช่วยปกปิดได้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่จิตตกระหว่างวันจนเกินไปและแน่นอนแผ่นแปะสิวเนี่ยมันสามารถช่วยป้องกันแผลนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันสิวจากพวกฝุ่นมลภาวะเชื้อแบคทีเรียสิ่งสกปรกต่างๆที่ทำให้สิวแล้วก็แผลมันแย่ลงได้ส่วนตัวอิงจะชอบแปะหลังจากที่ไปกดสิวจากที่คลินิกมามันจะช่วยดูดหนองออกมานะครับทำให้สิวเนี่ยหายแล้วก็แห้งเร็วไม่กลับมาอักเสบใหม่ได้ง่ายด้วยนะครับแต่หลังจากที่ลองมาเป็น10แบรนด์แล้วนะสุดท้ายอ่ะก็กลับมาที่ฮีโร่เหมือนเดิมปีนี้มีโอกาสไปอเมริกา2ครั้งซึ่งซื้อกลับมาตุนเยอะมากคือเขาดูดเก่งแบบยืนหนึ่งจริงๆนะครับตัวเนี้ยแต่ก่อนนอนนะตื่นมาบางทีสิวที่มันยังดูไม่น่าจะเป็นสิวที่มันดูดออกมาได้อะก็ยังมีซีบั้มติดออกมาเป็นจุดๆแล้วช่วงนี้เขาทำมาเป็นหลายเชฟด้วยนะครับมีแผ่นแปะแบบใหญ่ที่อิงซื้อมาลองนะครับสามารถที่จะติดที่คางจมูกหน้าผากโดยเฉพาะได้เลยอันนี้คิดว่าดีมากแต่ว่าข้อเสียอย่างที่บอกเลยคือแพงมากแต่อย่างที่บอกเลยยังไม่สามารถหาแบรนด์อื่นมาทดแทนได้จริงๆนะครับหมวดต่อไปนะครับสำหรับคนที่กังวลว่าน่าจะทรยศพศที่เกิดรางวัลปราบริ้วรอยราบคาบ 2025 ใครคิดชื่อนี้ ทีมการไปพิจารณามาใหม่นะ เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นภาพ โอเคได้ตัวแรกนะครับขอให้ Centellian 24 Madeca Cream Time Reverse ตัวนี้โดนป้ายยามาเพราะว่าเรื่องราวเขาน่าสนใจอีกแล้วเขาผลิตโดย Dongguk Pharmaceuticals ครับเรียกได้ว่าเป็นบริษัทเจ้าพ่อเลยของใบบัวบกเป็นหนึ่งในบริษัทแรกๆเลยนะครับที่ทำให้สารตัวนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกอิงว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำให้ K-Beauty เกิดเลยแหละเขาก่อตั้งขึ้นในปี 1968 นะครับแล้วก็เป็นผู้พัฒนา Madacasol เป็นยาทาแผลจากสารสกัดใบบัวบกที่ใช้ในโรงพยาบาลเกาหลีมายาวนานในปี 2015 เนี่ยเขาถึงเปิดตัวแบรนด์นี้นะครับตัว Centellian 24 คือเขาเอาองค์ความรู้ที่เขามีเกี่ยวกับการทำตัว Madacasol เนี่ยมาใส่ในสกินแคร์นะครับเทคโนโลยีเนี่ยเขาเรียกว่า TECCA นะครับหรือว่า Titrated Extract of Centella Asiatica เป็นสารสกัดจากใบบัวบกที่เข้มข้นมากนะครับแล้วก็มีสิทธิบัตรทั้งหมด 5 ใบเลยครีมตัวนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดครั้งที่ 7 ของเขาแล้วคืออัปเกรดเกือบทุกปีอะเหมือน iPhone นะครับ อัปเดตล่าสุดอันนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณกลางๆปีนี้นะครับเขาชู TECCA แล้วก็มีเซรามายด์ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวด้วยมี clinical trial ทำบนผิวมนุษย์จริงเขาวัดความเฟิร์มของหน้าทั้งหมด 30 จุดเลยนะครับพบว่าช่วยทำให้หน้าเนี่ยกระชับขึ้นได้แล้วเนื้อสัมผัสเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเป็นครีมที่เกลี่ยง่ายลื่นผิวแล้วก็ชุ่มชื้นมากข้อควรระวังอย่างเดียวคือมีน้ำหอมแล้วก็ส่วนผสมมาเยอะมากอิงนับได้ทั้งหมด132 ตัวนะครับในมุมมองคนแพ้ง่ายเนี่ยมองแล้วก็อาจจะใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับลองทดสอบที่ต้นแขนก่อนถ้าโอเคเราใช้บนหน้าได้ตัวต่อไปนะครับเป็นสินค้าของคุณแม่ลีย่านะครับ Crave 24 Karat
Retinol Gentle 0.05% Retinol Serum Retinol ที่แปลว่า Retinaldehyde นะครับคุณแม่เลียออกสินค้าใหม่ครั้งแรกในรอบทศวรรษเนี่ยเราก็ต้องสนับสนุนหน่อยนะครับจะบอกว่าปีนี้อิงรู้สึกว่าอิงมา full circle มากเลยนะครับกับ journey ของการเป็น content creator จากเด็กน้อยคนนึงจากไทยแลนด์นะครับที่ชื่นชมเลียอยู่มากติดตามมาตั้งแต่ YouTube ช่วงแรกๆของเขาเลยก่อนที่เขาจะมีแบรนด์เคยส่งอีเมลหาเขาอะว่าอยากจะเป็นตัวแทนเครฟในประเทศไทยได้ไหมล่าสุดปีนี้อิงมาทำคอนเทนต์ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ได้ผู้ติดตามมาเยอะมากหนึ่งในผู้ติดตามนั้นก็คือคุณเลียอยู่นะครับไปมาคือล่าสุดเนี่ยทำคอนเทนต์ด้วยกันแล้วได้ส่งอิงกูไปให้เขาถึงนิวยอร์กมีเขาเป็นเมนเทอร์อีกคนในการทำสินค้าในการทำแบรนด์การทำคอนเทนต์เฮ้ยเรามาไกลมากเลยนะปีนี้ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยกลับมาที่ Product ตัวนี้นะครับจริงๆอะคอนเซปต์เขาเก๋มากตรงตามสไตล์ของเครฟเลยนะครับคือการใช้ส่วนผสม upcycle หรือว่าส่วนผสมที่มันจะเป็นขยะอยู่แล้วอะไปเอามันกลับมาแล้วก็สร้างมูลค่าให้เขาเป็นคอนเซปต์ที่อิงก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็นำมาใช้ในแบรนด์อิงกุเยอะมากอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเปลือกมังคุดของเราหรือว่าเง่าสับปะรดครั้งนี้เนี่ยเลียเขามากับสารสกัดจากแครอทเป็นตัวที่ไม่ผ่าน QC เพราะว่าน้องเนี่ยไม่สวยไม่งามเหมือนแครอทตัวอื่นๆใครจะไปนึกว่าวงการแครอทก็มี beauty standard เหมือนกันนะคือคอนเซปต์มันน่ารักมากอะเขาเอามาจับคู่กับ Retinaldehyde นะครับซึ่งก็คือวิตามิน A ที่แรงรองลงมาจากตัว Tretinoin 1 ขั้นแล้วก็แรงกว่า Retinol 1 ขั้นนะครับตัวนี้ก็มีวิจัยอยู่ว่าสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ลดริ้วรอยได้ทำให้ผิวมีความอิ่มฟูมากขึ้นตัวนี้อิงว่าเนื้อของเขาทำได้ innovative มากๆเลยนะครับมันจะเป็นเม็ดออยล์ droplet เล็กๆมาจากตัว carrot oil นะครับรู้เลยว่าตัวนี้ทำยากมากคือเขาก็บอกเองว่าเขาพัฒนามาเกือบ2 ปีเลยก็เป็นกำลังใจให้คุณเลียอยู่ต่อไปนะครับตัวนี้ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ต้องการสตอรี่ใหม่ๆและคนที่อยากโกงพศที่เกิดนะครับตัวต่อไปก็คือ Haru Haru Wonder Black Rice Night Night Retinol Serum หลายๆคนอาจจะจำตัวนี้ได้มาจากคลิปคุณหมอป้ายยาของอิงนะครับเราก็โดนคุณหมอดรแซมนะครับที่อิงพูดถึงไปในวิดีโอตอนต้นนะครับที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ Prequel โดนเขาป้ายยามาเหมือนกันกับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ Retinol นะครับเหมือนกับในตัวของอิงกุก็จะเป็นตัวที่เบากว่าของเครฟตัวเมื่อกี้1 ระดับเขาใช้ Retinol รูปแบบ Encapsulate 0.08% เป็นเปอร์เซ็นต์ที่อ่อนโยนมากๆเลยนะครับคืออย่างที่เขาเขียนข้างหน้าเลยว่า for beginners ก็คือสำหรับมือใหม่หัดใช้มันก็เบาจริงๆนะจากการที่ได้ลองใช้มาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ผิวระคายเคืองแดงหรือว่าแสบเลยแล้วก็เขาใช้สารสกัดจากตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะครับซึ่งลิปมาสก์ข้าวเหนียวม่วงตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเปลี่ยนแพคเกจจิ้งตอนนี้ก็สามารถกดซื้อได้แล้วนะครับเป็นหัวพลาสติกที่แบบเช็ดง่ายมากไม่มอมแมมเลยนะครับรางวัลหมวดสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับรางวัลกำจัดทุกจุดบอด 2025 ทีมงานคิดเดี๋ยว ChatGPT คิดครับอันนี้ สำหรับทุกคนที่อยากจะกำจัดจุดด่างดำให้จบไม่เหลือเงาอดีตให้ทวงคืนตัวแรกนะครับขอให้ Naturium Acylate Topical Acid 10% Disclaimer ก่อนเลยว่าส่วนผสมตัวนี้ในไทยไม่สามารถหาได้ในสกินแคร์เลยนะครับตัวนี้อิงไปฮิ้วมาจากอเมริกาเหมือนกันในไทยจะมีแค่ส่วนผสมตัวนี้ที่อยู่ในรูปแบบยานะครับชื่อว่า Skin Orange 20% ซึ่งตัวนั้นอิงพยายามลองมาหลายครั้งแล้วนะครับมันยิบแสบหน้าไปหมดเลยเวลาไปอเมริกาก็เลยจะต้องฮิ้วตัวนี้กลับมานะครับเพราะว่ามันใส่แค่ 10% แล้วก็อ่อนโยนกว่ามากเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันกลับมา full circle อีกแล้วเพราะว่าคุณซูซานยาราเจ้าของแบรนด์ Naturium เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อีกคนหนึ่งที่อิงติดตามมานานมากตั้งแต่สมัยแบบมหาลัยเลยอะตอนนั้นเนี่ยเขายังทำช่อง Mix Makeup อยู่เลยจนล่าสุดเนี่ยมาทำแบรนด์ Naturium แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์อเมริกาขายให้กับ Elf พร้อมๆกับ Hailey Bieber กับแบรนด์ Rode เลยนะครับหลังจากที่ว่าทำคอนเทนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยซูซานยาราก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เขาทักมาแบบแทบจะทุกวันเลยตอนนี้นี่เมื่อเช้าเขาเพิ่งทักมาอีกปีหน้ามีแพลนไปเจอเขาที่อเมริกาเหมือนกันนะครับคือเขาอะเป็นเหมือนกับเมนเทอร์ให้อิงเลยอะคนหนึ่งตอนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ชีวิตนี้ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยนะครับว่าจะได้มีโอกาสที่ได้ใกล้ชิดเขาขนาดนี้กลับมาที่ product ก่อนนะครับ Azelaic acid เนี่ยจะบอกว่าเป็นส่วนผสมหนึ่งที่มีประโยชน์เยอะมากแล้วก็ underrated มากนะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้รู้จักเยอะเขาช่วยได้ทั้งปัญหาสิวอักเสบช่วยเคลียร์รูขุมขนอุดตันยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะครับเพื่อลดจุดด่างดำแล้วก็คุณสมบัติหนึ่งที่หาได้ยากละกันในสกินแคร์นะครับคือเขาสามารถช่วยลดความแดงหรือว่ารอยแดงได้บ้างและเป็นส่วนผสมไม่กี่ตัวเลยนะครับที่มีความสามารถครบจบแบบนี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยแต่ปัญหาโลกแตกของ Azelaic acid นะครับคือเนื้อสัมผัสมันเป็นผงผลึกที่ละลายน้ำกับน้ำมันได้แย่มากคือนิสัยไม่ดีเลยทำให้เวลาที่นักเคมีจะเอาไปกระจายตัวให้มันเนียนอยู่ในสูตรเนี่ยทำได้ยากมากมันมักจะเป็นคราบตกตะกอนหรือว่าเวลาที่เราทา
บนผิวเนี่ยมันจะสักๆเหมือนทรายนะครับแต่ในทริเรียมตัวนี้ทำได้ดีจนอิงอึ้งเลยอะเพราะว่าเขาใช้ azelaic acid ฟอร์มพิเศษนะครับชื่อว่า potassium azelioyl diglycinate เป็นการจับตัว azelaic acid ตัวนี้เข้ากับตัวอะมิโนแอซิดชื่อว่าไกลซีนนะครับเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นออกมาเป็นรูปแบบที่ละลายในน้ำได้แล้วก็สามารถที่จะขึ้นสูตรสกินแคร์ได้แบบดีมากเวลาใช้เนี่ยเนื้อเกลี่ยง่ายซึมเร็วแล้วก็ชุ่มชื้นดีตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว COSRX D Alpha Arbutin 2 Discoloration Care เป็นเซรั่มที่ราคาคุ้มค่ากับส่วนผสมที่ได้มากๆและเขาเลือกแต่ส่วนผสมที่งานวิจัยจึ้งๆทั้งนั้นเลยเรื่องการช่วยเรื่องจุดด่างดำนะครับแบบรวมดาวหลายตัวมาอยู่ในขวดเดียวเลยตัวนี้มีแจกด้วยนะครับทุกคนรอกติกาตอนท้ายคลิปส่วนผสมที่เขาชูโรงนะครับก็คือ Alpha Arbutin 2% ส่วนผสมตัวนี้มันพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นอนุพันธ์ของไฮโดรคูโนนเป็นส่วนผสมที่งานวิจัยเยอะน่าจะแบบที่สุดแล้วแหละบนโลกนี้สำหรับเรื่องจุดด่างดำสามารถทำให้จุดด่างดำหายได้แบบรวดเร็วแล้วก็เห็นผลจริงสมัยอิงเรียนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยตัวนี้มันสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าทั่วไปเลยแบรนด์ใช้ในสกินแคร์ได้เลยนะครับจำได้เลยว่าตอนนั้นเป็น Paula's Choice มั้งที่ใช้แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางอย.ทุกประเทศเลยนะครับรวมถึงที่อเมริกาแล้วก็ที่ไทยเนี่ยเขาไม่ได้ให้ใช้ตัวนี้ในสกินแคร์แล้วนะครับเขาจะต้องหาได้ในยาเท่านั้นพูดง่ายๆคือต้องมีคุณหมอจ่ายให้เท่านั้นเพราะว่าเขาผลข้างเคียงเยอะใช้นานๆเนี่ยจุดด่างดำกลับแย่ลงกว่าเดิมด้วยช่วงนี้เนี่ยส่วนผสมอย่าง Alpha Arbutin ที่เป็นอนุพันธ์ของเขาเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะเป็นครอบครัวเดียวกันแต่ว่ามีความอ่อนโยนกว่าใช้ง่ายมากกว่าแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยกว่าเยอะแล้วในนี้เนี่ยเขาก็ยังมีตัวส่วนผสมของ niacinamide 5% บวกกับ N-acetylglucosamine 2% ได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานวิจัยของ Harvard นะครับที่ชี้ว่าส่วนผสม2ตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้หรือว่ามี synergistic effect กันช่วยให้จุดด่างดำเนี่ยลดลงได้ดียิ่งขึ้นหรือว่าเร็วยิ่งขึ้นคุ้นๆนะครับว่าส่วนผสมคู่นี้เนี่ยสามารถหาได้ในสกินแคร์ตัวไหนใกล้ๆตัวเลยนะครับหาได้ง่ายมากเหมือนกันลดฝ้าต้องอิงกุนะครับอิงกุเท่านั้นนะครับอิงกุครับไม่แต่ว่าตัวนี้มันก็แตกต่างกันนิดนึงในนี้เนี่ยยังมี tranexamic acid ด้วยนะครับตัวนี้มีงานวิจัยเบื้องต้นชี้ว่าสามารถช่วยลดรอยแดงได้แล้วก็มีส่วนผสมอย่าง panthenol แล้วก็ allantoin ช่วยปรับระลมผิวเพิ่มความชุ่มชื้นได้ด้วยนะครับเนื้อของเขาจะออกเป็นออยล์นะครับจะมีความมันๆนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับขั้นเหนอะผิวนะใครผิวแห้งเนี่ยน่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษเลยแล้วแน่นอนแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็มี clinical study มาให้ตามเคยนะครับเป็นเหตุผลที่ชอบแบรนด์ COSRX มาโดยตลอดละครับและแน่นอนที่เห็นด้านหลังของเราทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือ giveaway สุดมหกรรมยิ่งใหญ่ประจำปี 2025 ของช่องพลิกหลังกล่อง ใครแอบกดสกิปมาถึงตอนนี้ไม่ได้ดูคลิปเนี่ยถูกตัดสิทธิ์นะครับของรางวัลที่เราเตรียมมาด้านหลังนี้เนี่ยเพื่อทุกคนเลยกติกาเนี่ยง่ายมากเลยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างว่าสกินแคร์ตัวไหนที่อิงเคยพูดถึงในปีนี้ที่คุณชอบที่สุดให้เหตุผลสั้นๆก็ได้นะครับว่าเพราะอะไรและจากวิดีโอไหนของอิงที่คุณเคยโดนป้ายยามาแต่ต้องตอบกลับในคอมเมนต์ของคุณก่อนหน้านี้ด้วยใครกดสกิปมาไม่รู้ละสิว่าอิงพูดถึงอะไรอยู่และเปิดแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับวันที่5 มกราคมนี้เดี๋ยวทางทีมงานจะมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของคนที่เป็นผู้ชนะนะครับเป็นอีก1 ปีที่รู้สึกว่าอิงแล้วก็ทีมเติบโตเยอะมากเลยไม่ใช่แค่รู้จักสกินแคร์มากขึ้นแต่ว่าได้รู้จักคนในวงการมากขึ้นทั้งในไทยและทั้งต่างประเทศนะครับได้เจอคนดูใหม่ๆอีกเยอะมากเลยเหมือนกันเป็นปีแรกเลยละกันที่เราเหมือนเปิดกว้างเปิดออกไปที่แบบนอกจากแค่ในไทยแลนด์เท่านั้นคืออัลกอริทึมเหวี่ยงเราไปเจอคนที่สนใจสกินแคร์เยอะมากเลยนะครับที่อยู่แบบอีกซีกหนึ่งของโลกเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ยังคอยติดตามพวกเราแล้วก็นึกถึงพวกเราในโมเมนต์ที่นึกถึงjourney การดูแลผิวของคุณปีหน้าเนี่ยพวกเรายังมีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นอีกเยอะมากเลยนะครับทั้งกับพลิกหลังกล่องแล้วก็กับแบรนด์อิงกุอินยูยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ comment subscribe Happy Holidays และ Happy New Year นะครับและไว้เราเจอกันใหม่ปีหน้าขอบคุณมากๆเลยที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนนะครับและไว้เราเจอกันนะครับบ๊ายบาย